ก็ไม่ได้คิดว่าจะบวชยาวก็บวชตามประเพณีเพราะว่าบวชเนนตอนเป็นเด็กก็คิดอยากจะบวชนะก็เลยไปวัดอโศกไปอยู่กับหลวงตาเสาอ่ะท่านเป็นเหลนหลวงตาเสาเป็นเหลนพ่อยายทวดเป็นพี่สาวท่านพ่อนะพ่อยายเพราะว่ายายทวดเป็นพี่สาวท่านพ่อจริงๆแล้วคือยายทวดเป็นพี่สาวท่านพ่อแล้วแล้วหลวงตาเสาเนี่ยเป็นน้องยายก็ยายทวดเป็นพี่สาวท่านพ่อก็ไม่ก็คิดแต่เด็กนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้วอยากจะบวชก็เลยโยมพ่อก็เลยพาไปวัดอโศกไปอยู่กับตามาก็เลยไปอยู่หลวงตาเสาก็บวชได้3 ปีนะช่วงนั้นจะมีศาลาเก่าท่านพ่อมีศาลาเก่าบวชปี28มั้งปี28น่าจะเจอสื่อโยมอยู่วันมา28 29 30มั้งศึกปี30นี่กำลังสร้างหลังเคลื่อนท่านพ่อไปวิหารมั้งศึกพระเทพเสด็จยังอยู่น่าจะเจอกันยังไม่รู้แต่จำไม่ได้แล้วอยู่พอศึกไปแล้วก็ไม่คิดว่าจะไปได้มาบวชแต่ก็มีความคิดว่าอยากจะบวชเป็นพระทันทีนะยังมีครอบครัวคิดว่างั้นนะก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ตลอดพอมาบวชแล้วมันสบายใจนะไม่ก็ไม่มีอะไรมันสบายใจแบบว่าจะบวชสักเดือนหนึ่งบวชแล้วท่านก็ให้อ่านให้ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดก็ท่านก็ภาวนาเนี่ยแหละก็ให้เอามาพุทโธนี่แหละก็พุทโธแต่ก็ภาวนาก็ไม่เท่าไหร่แต่แบบส่วนมากที่ไปอ่านหนังสือมากกว่าอ่านประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยพออ่านแล้วมันเกิดศรัทธาอ่านประวัติลูกศิษย์หลวงปู่มั่นองค์โน้นองค์นี้แล้วเกิดศรัทธาแล้วก็มาอ่านพระไตรปิฎกเนี้ยแล้วมันไปอ่านเรื่องนรกเรื่องสวรรค์มันกลัวก็เลยก็บวชอยู่เรื่อยก็แล้วมันพอออกพรรษาก็คิดอ่านประวัติท่านมากๆแล้วมันเกิดมีศรัทธาก็อยากไปหาครูบาอาจารย์ภาวนาเนี่ยอยู่ได้พรรษาหนึ่งพอออกพรรษาก็เลยไปฟังเทศน์หลวงปู่ล่าปู่เจ้าก้อเนี่ยไปฟังมันเกิดศรัทธานะท่านพูดเรื่องแต่ก่อนความรู้สึกคนแบบพูดถึงพระอรหันต์พระอริยะเนี่ยเหมือนพระอรหันต์ต้องห่อเหินดำดินอะไรมีฤทธิ์ต้องรู้ว่าได้จิตอะไรประมาณนั้นถึงจะเป็นพระอรหันต์นะแต่ไม่คิดว่าไม่เข้าใจเรื่องพระอรหันต์แต่พอฟังท่านแล้วมันพูดว่ามันเหมือนบอกว่าประมาณว่าปฏิบัติได้ทุกคนนะมันเกิดศรัทธาก็ไม่มีอะไรศรัทธาหลวงปู่ล่าก็ส่วนมากอยู่คนเดียวนะจะอยู่คนเดียวหน้าแรงมากก็อยู่ในป่าอยู่คนเดียวก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยสงบหรอกแต่ใช้คำบริกรรมเนี่ยเพราะว่าบังคับนะทั้งวันไม่ให้ออกข้างนอกเวลามันอยู่ได้ข้างในได้แบบนี้ใจมันสงบมันก็จะอยู่สบายนะแต่ไม่รู้จักพิจารณาอะไรหรอกแต่บริกรรมทั้งวันแต่ทุกข์นะเพราะจิตเรามันไม่ออกข้างนอกแล้วแต่เวลามันอยากจะออกเนี่ยเราบังคับไม่ให้มันออกมันจะทุกข์มากนะนี่ยินเสียงเพลงได้ซีนอะไรข้างนอกเนี่ยมันทุกข์นะที่วินดาบาเนี่ยทั้งวันทั้งคืนน่ะบริกรรมอย่างนั้นก็ควบกับลมเข้าลมออกเงี้ยจะทำอยู่กับลมเข้าลมออกอย่างนี้เวลาพุทโธมันหายไปมันเหลือแต่ลมเข้าลมออกก็สติจับอยู่กับลมอย่างเดียวที่นี่มันลมมันจะขาดมันลมมันจะขาดมันกลัวตายนะมันก็จะมันหลุดมันจะกลัวตายมันก็จะถอยออกมามันจะเป็นอย่างนี้3-4 ปีนะวันนี้พรรษา5ไปจำพรรษาที่วัดอโศกเนี่ยปีนั้นหลวงพ่อทองท่านเทศเรื่องอนาปาเนี่ยคือไปนั่งพระกลางคืนนั่งภาวนาบนวิหารก็ทำเมื่อเดือนพอลมมันจะเหมือนลมมันจะขาดสติเราก็จับอยู่กับลมรู้อยู่กับลมอย่างเดียวท่านพูดประมาณว่าแต่ก่อนหน้านั้นเราก็พิจารณา
3-4 ปีแล้วก็พิจารณาให้มันจิตใจยอมรับว่าร่างกายลมเราไม่ใช่ของเราเป็นสักแต่ว่าธาตุแต่ใจมันไม่ยอมแต่วันนั้นมันทั้งสติทั้งสมาธิแล้วเราจ่ออยู่กับลมในรู้อยู่กับลมอย่างเดียวมันจะขาดก็ให้มันขาดจะตายก็ตายนะถ้าเราพอเสียงท่านเทศเข้ามาเนี่ยจิตเราไม่ออกข้างนอกแล้วเสียงเข้ามาหาจิตเราที่เราดูปัจจุบันของเราลมเข้าเรามันลมมันจะขาดเนี่ยตายก็ตายจะเป็นยังไงก็ช่างก็สติจับอยู่กับลมเดียวลมละเอียดเข้าลมเดียวลมมันขาดนะว่าลมไม่ใช่ของเรามันจะเป็นยังไงก็มันตายของว่าเพราะหลวงพ่อทองท่านว่าให้พระว่าโสนั่งตายนู่นนี่ว่านะท่านพูดในเทศเสียงเทศมันเข้ามาแต่จิตเราไม่ได้ออกไปหานะมันแต่เสียงเข้ามาหามันจะหลีเข้าลมมันละเอียดเข้าร่างกายมันเหมือนเล็กเข้าลมมันจะขาดพอมันเต็มที่ตายนี่แต่รู้อย่างเดียวอยู่กับลมนะมันจะเป็นไงเนี่ยมันลมมันขาดเนี่ยความรู้สึกจิตกับลมนี่มันทิ้งลมมันกายมันระเบิดมันบนวิหารเนี่ยกุฏิวิหารโลกธาตุมันระเบิดไปหมดเลยนะความรู้สึกดับหมดเลยนะเสียงก็ดับหมดเลยจนไม่มีกายไม่มีลมเลยมันก็เหลือแต่รู้อย่างเงี้ยจิตมันเหลือแต่รู้มองมันจะว่ามันว่างไปหมดไม่โลกธาตุไม่มีอะไรเหลือแต่รู้อย่างแต่มันก็ไม่ได้ว่างมันรู้โน่นรู้นี่มันว่างไปหมดคือมันรวบลงอยู่จนถึง4 ทุ่มมันก็ถอนออกมาพอเวลามันออกมาเนี่ยมันก็จะมารู้อยู่ที่ลมเข้าลมออกเหมือนเดิมพอมันถอนออกมามันจะได้ยินเสียงพัดลมได้ยินเสียงข้างนอกหมดรับรู้ทางกายนั่นคือมันทิ้งลงไปหมดเลยตั้งแต่นั้นมาพอมันเป็นอย่างนั้นนะมันฟังเทศเรื่องสมาธิเรื่องความว่าเป็นเราเป็นเขาว่าไม่ใช่เรามันเข้าใจเราไม่ได้ไปคิดเอามันไปเข้าใจว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันทิ้งพอมันทิ้งทีนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็พอเดินลงวิหารมันอัศจรรย์นะเพราะว่าแต่ก่อนเราคิดว่าเคยได้ยินหลวงปู่เฟื่องท่านเทศบอกว่าเวลามันทิ้งลมมันทิ้งกายลงไปเนี่ยคนจะมากกลัวตายแต่มันไม่ตายท่านว่าหลวงปู่เฟื่องเป็นเนรได้ยินท่านพูดแต่มันจะเป็นยังไงถ้าคนมันทิ้งลมมันจะไม่ตายเป็นได้ไงนะพอมันเป็นกับเรามันมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยตั้งแต่นั้นมามันก็ฟังเทศเรื่องภาวนาเรื่องภาคปฏิบัติเนี่ยฟังรู้เรื่องแต่ก่อนหน้านั้นจะฟังเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอะไรฟังไม่รู้เรื่องฟังเทศหลวงตาก็ไม่รู้เรื่องอย่างนั้นพอมันเป็นอย่างนั้นมันจะฟังรู้เรื่องพวกมันจิตกับกายมันขาดจริงๆใจมันก็เลยเกิดปีตินะเวลาเดินวิหารมันแปลกมันอัศจรรย์ไม่เคยเจอนะไปเล่าให้อาจารย์ดอนฟังท่านก็บอกเฮ้ยมึงง่วงมึงหลับหรือเปล่าวะมึงจะไม่ได้ยินในหูมึงจะดับได้ยังไงแกว่านะไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่ออะไรแต่รู้ว่ามันกายมันหายหมดเลยนะแต่ก็เคยอ่านประวัติหลวงปู่เจี๊ยะหรืออะไรที่ว่าลงสายงามนะมันเข้าใจในสิ่งที่ท่านพูดเรื่องตรงนี้นะว่าจิตมันรวมอะไรประมาณนี้ตั้งแต่ก็เลยเสร็จงานพ่อก็เห็นหลวงพ่อลงไปที่เคยเห็นแต่เป็นเนรเนี่ยก็เลยไปอยู่กับหลวงพ่อก็เลยขึ้นมาก็เลยมาอยู่เรื่อยๆมาตั้งแต่พรรษา5เที่ยวไปเที่ยวมามีภาวนาอย่างนี้ให้มันเงียบดีนะเที่ยวไปเที่ยวก่อนอยู่อาหารการกินเป็นไงลองพูดให้ฟังสิว่าดูสมัยนั้นอาหารการกินเป็นยังไงความเป็นอยู่อาหารก็ลำบากมีระบาดได้หม้อแกงนี่เขาเด็กกระเหลี่ยงมันเทน้ำแกงใส่หม้อมาหม้อนี่นะมันกินเนื้อมันหมดแล้วนะมันเหลือแต่น้ำนะแต่ใจมันพอเห็นเด็กเนาะกระเหลี่ยงพ่อเมียมันตายเลยแต่พ่อมาใส่ในใจมันสาธุเลยนะพ่อไม่เคยเจอถ้าปกติคนแก่คนหรือเด็กนี่มันจะอายการทานใช่ไหมบางคนทักของไม่ดีไม่กล้าทานกินกับน้องมาแล้วกินเหลือแต่น้ำเนี่ยมันมาเทใส่หม้อสาธุเลยแต่คนแก่เนี่ยแล้วเห็นพริกนี่ช้อนเดียวเนี่ยถือมาแล้วมาเคาะหม้อใส่บาตรนะแล้วเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้ต่างกันเยอะไหมได้มาตักใส่มาม่าบางทีมีเด็กมาเอามาม่าปลากระป๋องลงครัวผสมเข้าไปแล้วก็ตักฉันทุกวันถ้วยเดียวนะกินแต่จะอย่างเก่านะมันจะยังไงล่ะมาวันแรกมาอยู่กับหลวงพ่อนี่ยังไม่ได้เอาบาตรไปล้างเนี่ยเข้าห้องน้ำก่อนแล้วมันท้องยังรับไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกเราฉันปกติร่างกาย
ลำบากแต่ก่อนอยู่กับหลวงพ่อนะถ้าขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องคิดว่าจะได้ลงนะมันถนนมันลำบากหน้าฝนบางทีมันก็ลงไม่ได้นะฝั่งนี้ต้องลงทางไม่ละมาดท่าสองอย่างทางเรื่องนี้ลงไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มาอยู่กับหลวงพ่อ ไม่เห็นก็ใส่ข้าวปลาไม่มีหรอกนะ แต่ก่อนมันไม่ค่อยคนเขาก็อยู่ลำบากชาวบ้านน่ะไม่เหมือนทุกวันนี้เขาไม่มีพืชไม่มีพืชเศรษฐกิจอะไรเขาไม่ได้ปลูกข้าวโพดไม่ได้ปลูกมันนะอยู่ลำบากแต่ก่อน เขาก็ลำบาก เช้ามาตี 3 ตี 4เขาตำข้าวแล้วยังตำข้าวเขาไม่มีไฟฟ้าเนาะเขาตำข้าวตี 3 ตี 4นี่คือมานั่งฟังหน้าหนาวเนี่ยตี 3เนี่ยเสียงตำข้าวกันทั้งหมู่เสียงตำข้าวเนี่ยก็เรื่องหนาวนะแล้วเขาก็ก่อไฟอยู่ข้างๆครกตำข้าวที่เขาเหยียบเนี่ยครกกระเดื่องเนี่ยตั้งแต่ตี 3นอนอยู่วัดได้ยินแล้วตีตำข้าวกันตี 5เขาก็กินข้าวแล้วไปไล่ไปสวนนะสมัยก่อนนะโอ้ชาวบ้านเขาลำบากนะเขาไม่มีอะไรกินเหมือนกันนะแต่ยอมรับว่ามาเห็นหลวงพ่ออยู่ยังไงนะที่แรกมาเห็นที่แรกนะฉันพูดว่าที่แรกมาอยู่เรียกอะไรก็เทลงบาทหมดเลยตอนหลังมายังใช้หม้อเนี่ยเทลงหม้ออยู่มาถ้าอยู่ใหม่ๆฟุ้งซ่านนะเพราะเราเคยฉันปกติพอมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยในหม้อเนี่ยบางทีเด็กไม่มาแกงมันมีแต่น้ำบางทีนะแล้วมีเขาเข้าเปิดว่าที่เป็นเหมือนโจ๊กเขาใส่ขี้มิ้นเหลืองๆเห็นแล้วมันคอแข็งหมดแล้วมันจะอ้วกแต่มันไม่มีน้ำมันเป็นถ้วยแล้วมันเทอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใหม่แล้วไม่เคยเจอคล้ายๆเขาคนโบราณเขาเคี้ยวใส่หมกให้เลี้ยงลูกแต่ก่อนนะเห็นใหม่ๆมันไม่สบายเหมือนทุกวันนี้จนทุกวันมันลำครับสะดวกหมดแต่ก่อนก็มาเที่ยวไปเที่ยวมาหาหลวงพ่ออยู่เรื่อยแต่หน้าเข้าพรรษาก็ลงไปอีสานเราเที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยไปอีสานมั่งขึ้นทางเชียงใหม่มั่งแล้วก่อนที่จะลงไปวันนั้นที่ว่าไปบิณฑบาตแล้วมองดูบ้านกะเหรี่ยงเนี่ยมันเหมือนว่าจะไม่ได้มาอีกมันเป็นยังไงในความรู้สึกมันเป็นยังไงมันเป็นอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นจิตละเอียดมากแล้วจนเป็นมหาสติแล้วตอนนั้นเพราะว่าเดินไปบิณฑบาตปกตินี่พอมันจิตมันรวมมันทิ้งลงหรือมันจะมองอะไรเนี่ยเป็นข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นไตรลักษณ์หมดนะจะมองเห็นอะไรเนี่ยมันจะเป็นของไม่เที่ยงหมดนะมองเห็นอะไรแต่รู้ตัวนี้มันจะเหมือนเรือตัวเดียวเด่นอยู่อย่างเงี้ยแต่มันไม่อิสระแต่มันก็ไปไม่เป็นมันคล้ายมันเหลือเป็นเดี่ยวอย่างเงี้ยแต่ก็ไปฟังเทศครูบาอาจารย์ก็ฟังแต่มันก็ยังมีคนแก้ให้ได้เพราะนั้นไปฟังเทศหลวงปู่ประสิทธิ์ที่เชียงใหม่อำเภอเชียงดาวมันอยู่อำเภอเวียงแหงเวียงหลวงเป็นไปภาวนาที่นั่นนี่คือหลวงผู้รู้เนี่ยคือหลวงผู้รู้ยึดผู้รู้นะเพราะว่าเข้าใจว่าเสร็จแล้วมันมองอะไรมันก็จะให้ไปยังไงมองอะไรเป็นไตรลักษณ์หมดทั้งรูปทั้งนามเพราะมันทิ้งหมดนะพอเวลาลมจะขาดความคิดมันก็เห็นความคิดเนี่ยทุกเวลามันทุกข์มันบีบมากๆเนี่ยเวลาเราทุกข์มากๆเนี่ยจิตเรามันจะกลัวตายเนี่ยก่อนมันจะรวมมันเป็นอยู่3-4 ปีนะมันตายเป็นตายไม่เอาแล้วว่างั้นนะพอมันรวมทิ้งเนี่ยมันคล้ายๆมันเหลือรู้อย่างเดียวว่างั้นถอนขึ้นมาเนี่ยมองอะไรไม่มิดเหมือนโลกทั้งโลกเหมือนเราอยู่คนเดียวความรู้สึกนะแล้วมันก็มองว่าอะไรมันไม่เที่ยงหมดเลยประมาณเนี้ยแต่มันก็เป็นอยู่งั้นก็รู้เด่นอยู่งั้นนะพอไปฟังเทศหลวงปู่ประสิทธิ์ที่เวียงหลวงก็เพิ่นก็บอกว่าให้จับอยู่ปัจจุบันรู้อยู่ที่รู้อย่างเดียวคนละไงไม่ต้องไปไล่กายไล่อะไรอีกประมาณเนี้ยก็ตีจับอยู่นะแต่บางวันก็นั่งสมาธิกุฏิหลังกลางนั่งขาดเพชรทีละ3 ชั่วโมงที่นั่ง6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มก็มาเข้าห้องน้ำดีกับ3 ทุ่มเที่ยงคืนตี 3เนี่ยแต่มันก็ไม่รวมเหมือนเก่าไม่ลงไม่ทิ้งเหมือนเก่าแต่มันจะรู้ตัวนี้มันจะเด่นแล้วมันจะเห็นเวทนาทางกายทางอะไรหมดทุกอย่างต่างคนต่างเด่นแต่ไม่รวมมันเป็นอยู่งั้นนะพรรษา12พรรษา13ไปอยู่กับหลวงพ่อช่วงโรงงานหลวงปู่เจียแต่เวลาอยู่นี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาแต่ช่วงก่อนที่จะลงไปเนี่ย
มันมีประมาณอาทิตย์หนึ่งมันสติไม่ออกข้างนอกเลยนะก็บิณฑบาตก็มองอะไรเนี่ยเหมือนบ้านหมู่บ้านนี้ทั้งวัดนี่จะไม่ได้มาอีกประมาณนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าเรามีญาติเนี่ยเหมือนจะขาดจากกันว่างั้นเนี่ยมีความอะไรเอาบอนเหมือนจะขาดจากกัน มองบ้านหลังโน้นหลังนี้เหมือนญาติเราจะขาดจากกันแต่นี้ก็จากกันเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะมันก็เป็นอยู่เป็นอาทิตย์นะมองแต่มันก็ไม่แล้วก็มันก็ไม่ได้แล้วก็ภาวนาเป็นก็แล้วก่อนจะลงไปเนี่ยมันก็สติจับอยู่อย่างนั้นนะมันละเอียดเนี่ยมันเวลาจะจับอยู่รู้อยู่อย่างเดียวเนี่ยมันอะไรมันผุดขึ้นเนี่ยมันรู้อะไรมันผุดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดดับเร็วอย่างเงี้ยแต่ก่อนเรามันจะเหลือแต่รู้แต่เราไม่ได้มาดูอาการพวกนี้จะเกิดดับเร็วเราดูเฉยๆนะมันดับเร็วเกิดดับเร็วเห็นอะไรมันก็เราก็ไม่ตามกันดับเร็วเฉยๆนั่นแหละก็คือรู้เฉยๆมันไม่ตามมันสติจ่อดูมันดูมันทำงานว่างั้นเถอะมันทำงานนั่งแต่รถตื่นวัดให้ลงไปจนถึงตากมันก็ดูภาวนาตลอดดูไปคล้ายๆเห็นมันเกิดดับแล้วมันก็รู้ว่าอันนี้มันไม่เที่ยงเกิดดับทำไมมันไม่เป็นอิสระคล้ายๆมันหดเข้ามาเห็นว่าไอ้ตัวที่มันไปทุกข์จริงๆคือตัวที่ไปเห็นเนี่ยว่าให้ความหมายทั้งหมดว่ามันไม่ทิ้งตัวนี้มันไม่วางตัวนี้มันเห็นแต่มันไม่ทิ้งตัวมันคล้ายๆมันไม่ระเบิดตัวมันเห็นทั้งสองฝั่งเนี่ยมันพอมันเห็นทั้งฝั่งเนี่ยมันวางทั้งสองฝั่งเนี่ยเวลามันเป็นนะมันเข้าใจว่าทั้งสองฝั่งนี้ก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมเหมือนกันแต่ที่เรารู้ตรงนี้เรารู้เห็นว่านี่พวกนี้เป็นธรรมเป็นไตรลักษณ์แต่เรารู้เรายึดความรู้ตรงนี้ว่าเรารู้หมดเราเข้าใจหมดมันจะเป็นสำคัญว่าเจ้าของรู้ไงแต่พอมันเห็นฝั่งนี้แล้วมันหดเข้าแล้วมันวางเห็นทั้งสองฝั่งนี้ก็เป็นธรรมพวกนี้ก็ไม่ใช่ของใครด้วยยึดเอาไม่ได้ว่าเป็นของเราก็ไม่ได้มันถึงเข้าใจว่าธรรมสักว่าธรรมมันก็พอมันเข้าใจมันจะวางหมดเลยมันเป็นของมันเองตรงนั้นไปเป็นอยู่ที่ไหนทำยังไงอยู่ถึงเป็นก็นั่งในรถนี่แหละนั่งภาวนากลับเพราะว่ามันเป็นตลอดเนี่ยกลับอีสานกลับที่ไปอยู่บนที่จะไปอยู่นี่นะก็ไปลงที่บนช่วงสงกรานต์นะช่วงสงกรานต์พอลงไปพอมันไปถึงมันเป็นตลอดนะขนาดไปนั่งฉันกาแฟแถวเขาข้อเลยหาส่วนแก้วลงไปมันมีร้านกาแฟข้างทางท่านไปนั่งมันก็เป็นของมันตลอดมันจะดูตลอดมันไม่ออกไปอดีตนะมันจะเป็นปัจจุบันท่านปัจจุบันจะเป็นปัจจุบันอย่างเดียวเห็นปัจจุบันตลอดมันไม่มีเรื่องข้างนอกแล้วมันไม่สนใจเรื่องการเวลามันทำงานของมันเองมันเป็นของมันเองเราที่ดูเราขนาดเราดูทั้งสองฝั่งนี่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะขี้ใครไงเราก็ไม่ได้คิดเราดูอย่างเดียวนะดูของมันอย่างเดียวเราไม่ได้ไปคิดว่ามันจะเป็นอะไรตัวเรามันก็ดูมันก็ภาวนาไม่ให้มันออกพอมันเข้าใจทั้งสองฝั่งมันบางเองก็ไปนั่งในรถนี่แหละภาวนาไปในรถนี่พอมันเข้าใจตั้งแต่นั้นมานะความรู้สึกว่ารู้ตัวนี้คือยังมันไม่ทุกข์เหมือนเก่านะแต่มันก็ไม่สำคัญว่ารู้เนี่ยเป็นเราด้วยนะฝั่งนี้มันก็เป็นธรรมชาติทีนี้มันเหมือนแบบจากที่เราอยากภาวนาอยากอะไรมันก็หายไปหมดเลยทีนี้เป็นปกติเหมือนคนภาวนาไม่เป็นเลยไปเดินจงกรมกลับไปอยู่นั่นเดินจงกรมเป็นเดือนนะความคิดไม่มีเลยมันคล้ายๆมันดับไปหมดนะมันเดินแต่เป็นเดือนพอเป็นเดือนแล้วมันจึงผุดขึ้นมาเรื่องนี้ก็มันจะมาดูเวลาจะพูดอาศัยของพวกนี้มันผุดขึ้นแต่ก่อนมันคล้ายๆมันดับไปเลยมันไม่เหมือนเก่านั้นเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนไปเลยนะแล้วฟังเทศทีนี้ฟังเทศวาจารย์มันฟังเข้าใจหมดแต่ละองค์ท่านพูดอะไรไม่เข้าใจหมดแต่มันก็ไม่พูดให้ใครฟังนะเป็นอย่างนั้นนะเป็นอยู่สะพานห้วยตองภาคเหนือกับภาคอีสานติดต่อกันนะอยู่ในกลางสะพานขี่รถไปกับอาจารย์ทำนะความรู้สึกมันขาดหรือไม่ย้ายออกอย่างนั้นสะพานมันขาดอย่างนี้เลยนะขาดจากกันเป็นคนละส่วนมาเลยความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเก่าไปเลยว่างั้นเถอะมันไปอยู่พอไปอยู่อีสานนี่มันก็ทีนี้มันก็ไม่อยากไปไหนด้วยนะแต่ก่อนยังอยากไปหาภาวนาโน่นที่นี่ไม่อยากไปไหนนะมันเป็นปกติไปเลยก็อยู่ปกติจะภาวนาไม่ภาวนาก็อยู่ปกติไปเลยทีนี้
มันไม่เหมือนเก่า แต่ฟังครูบาอาจารย์นั้นพูดธรรมะฟังท่านพูดมุมไหนมาทางไหนมันก็ฟังรู้เรื่องหมดเข้าใจหมดท่านพูด แต่ก่อนเคยได้ยินหลวงตามหาบัวท่านพูดเพราะท่านพูดว่าท่านมีต่อมผู้รู้คือตัวภพตัวชาตินั้นว่าต่อมผู้รู้คือชาติหลังละเอียดนะนั่นหลวงปู่ล่าท่านก็พูดว่าบูหารนั้นว่าพระนิพพานไม่ใช่ผู้รู้เหนือผู้รู้มันอยู่มันเนี่ยแต่ก่อนฟังไม่เข้าใจพอมันเกิดตรงนี้แล้วฟังมันเข้าใจเองเราไม่ได้คิดเอานะมันเป็นธรรมชาติเข้าใจไปหมดท่านพูดเพราะมันทิ้งรู้ตรงเนี้ยถึงจะเหนือรู้ผู้รู้ถ้ายังอยู่ในรู้เนี่ยจะรู้ละเอียดขนาดไหนมันหมายเอาไม่ได้ยึดเอาไม่ได้เนี่ยรู้ขนาดไหนก็ตามมันอยู่ในสมมติรู้ตัวเนี้ยถ้าไปหมายเอาว่าเรารู้เราเห็นแล้วเข้าใจเราเป็นไปอย่างนี้มันจะเป็นการสำคัญเจ้าของมันจะหลงเจ้าของถึงเวลามันเข้าใจเนี่ยถึงเข้าใจคำว่ารู้สักแต่ว่ารู้ถ้าจะมาพูดนะแต่ก่อนไม่เข้าใจแต่เราถ้ามันมีตัวตนอย่างรู้นี่มันจะว่าเรารู้หมดเราเป็นเราเข้าใจจะเป็นอย่างนั้นทีนี้มันเป็นธรรมชาติไปเลยมันฟังก็ฟังครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ไปคิดนะทีเนี้ยไม่ได้ไปสงสัยท่านพูดอะไรมาก็ฟังรู้เรื่องไม่ต้องถามเลยแต่ก่อนเราจะมีความท่านพูดทำอย่างละเอียดมานี่มันจะสงสัยจะทำไมถึงท่านพูดอย่างนั้นอย่างนี้เราสงสัยแต่ที่ฟังมันเข้าใจไม่สงสัยแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญว่าเป็นอะไรด้วยนะแต่พอมาพูดง่ายก็คือถ้าระหว่างที่มันวางหนึ่งวางกันเนี่ยพูดง่ายๆคือมันไปเห็นความโง่ของเจ้าของที่ว่ามันเป็นตัวตนได้เพราะอะไรเนี่ยชั่วขณะจิตแล้วมันวางเลยมันเกิดเพราะอะไรมันเป็นตัวตนขึ้นมาได้เพราะอะไรสภาวะตรงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนพูดก็ตามนะถ้าไม่เป็นตรงเองเนี่ยท่านพูดให้ละเอียดฟังขนาดไหนมันก็ไม่เข้าใจต้องภาวนาเองต้องเป็นเองแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเข้าใจไม่อยากเป็นด้วยนะมันแล้วแต่ทำเหตุของมันดูอย่างเดียวนะมันจะเป็นไม่เป็นก็ช่างมันดูจนมันเข้าใจเองมันเป็นเองของมันเราอยากก็ไม่ได้แล้วก็ภาวนาดูมันทำงานไปเฉยๆคือรู้เฉยๆดูมันทำงานนี่แหละไม่ต้องทำอะไรเลยก็แล้วแต่องค์แต่ท่านแต่อย่างที่ว่านี่จะดูมันถึงจุดละเอียดมันไม่เราไม่ได้ไปคุยค้นอะไรมันทำงานอย่างเราดูมันทันกันอย่างเดียวมันทำงานเองดูมันทำงานนั่นแหละดูมันอย่างเดียวไม่เข้าไปทำอะไรกับมันมันกับปกติแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นแต่ปีนั้นก็ปีไหนหลวงพ่อปีที่หลวงพ่อเป็นน่ะวันนั้นโยมแม่เสียพอดีหลวงพ่อโทรไปเล่าให้ฟังพอหลวงพ่อพูดอาจารย์สาธุเลยเพราะแต่ก่อนหลวงพ่อท่านไม่เข้าใจไงพอท่านพูดออกมาโอ้หลวงพ่อเข้าใจแล้วเลยแผ่เมตตาให้โยมแม่ท่านก็บอกอยู่เรื่อยนะทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่หลวงพ่อไม่เข้าใจแต่อย่าให้ออกข้างนอกอย่างเดียวนะถ้าจะให้มันเป็นเล็กทีนี้นี่ไม่ต้องออกข้างนอกพอดีอาจารย์ทั้งวันให้อยู่เจ้าของอย่างเดียวอาจารย์ยันก็เพิ่งจะเป็นได้อาทิตย์เดียวมั้งแล้วก็มาเล่าให้อาจารย์สวยฟังอาจารย์สวยก็เลยบอกว่าหลวงพ่อท่านยันเป็นแล้วนะน่าจะโทรคุยกับท่านยันดูว่ายังไงเผื่อคนมันเคยเกี่ยวข้องอะไรกันมาเนี่ยพูดคำเดียวอาจจะเข้าใจนี่ไงนะก็เลยได้คุยกับอาจารย์ยันท่านก็ให้รู้เฉยๆนี่แหละท่านบอกว่าหลวงพ่อไม่ต้องทำอะไรหลวงพ่อรู้เฉยๆอย่างเดียวหลวงพ่อก็ยังไม่เชื่อมันจะเป็นได้รู้เฉยๆทีนี้ก็เลยเราก็ทำอย่างนั้นมา30 กว่าปีแล้วก็ไม่เป็นอะไรให้ก็ลองรู้เฉยๆดูสัก2-3 เดือนมันจะเป็นอะไรไปวะแค่รู้เฉยๆทำมันไม่เป็นอะไรแล้วค่อยกลับไปทำอย่างเก่าก็ได้ก็คิดแค่นี้นะเราก็เลยลองทำดูถ้าพูดถึงรู้เนี่ยมันรู้หมดนะเรื่องไตรลักษณ์เราก็รู้หมดนะแต่ทำไงมันไม่วางตรงนี้ทำขันตรงนี้รู้มันต้องจ่ออยู่ตลอดนะสติจับอยู่ตลอดนะไม่ต้องออกข้างนอกทีนี้นี่2 วัน 3 วันอาโทมาถามหลวงพ่อเป็นไงบ้างรู้เฉยๆเป็นไงบ้างมันก็เผลอไปบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปเพราะมันเผลออยู่ด้วยนะก็ไปกับความคิดกลับมารู้เฉยๆอยู่ไงมันจนทำต่อเนื่องรู้เฉยๆต่อเนื่องไปได้สัก
ยังไม่ถึงเดือนหรอกมันก็ไม่ค่อยออกนอกแล้วทีนี้มันจะอยู่แต่ข้างในนะจะรู้อยู่แต่ข้างในอย่างเดียวนะพอได้เดือนหนึ่งมันก็เป็นอัตโนมัติละรู้เฉยๆเดือนหนึ่งนะเป็นอัตโนมัติมันทำงานเองดูมันทำงานนี่แหละก็รู้ไปอยู่ตลอดเวลาฉันข้าวนี่ก็ไม่ได้สนใจข้าวแล้วก็ มันเต็มนะ จออยู่ที่เดียวเนี่ย มันเต็มเอง จออยู่ผู้รู้อันเดียวมันคิดมารู้ทันดับพับพิษมารู้ทำอยู่ อันนี้จะกวาดลานวัดจะส่งน้ำจะทำอะไรอยู่ก็จออยู่ที่ผู้รู้นี่อันเดียวเลยขนาดคนตายเนี่ยคนตายศพเวลาคนตายเนี่ยต้องขึ้นรถหน้าศพสมัยก่อนตามบ้านนอกเนี่ยต้องมีญาติไม่ใช่ญาติก็ไปรถหน้าศพดูแล้วก็มาพิจารณาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เบื่อหน่ายนะเวลาเราลมอยากขาดอย่างนี้เรายังกลัวตายเลยเนี่ยเวลาลมขนาดเรานั่งอยู่กับลมเนี่ยเราหมายว่าลมเป็นของเรากายเป็นของเรามันทำลายตัวตนรูปกายเราไม่ได้ขนาดเราพิจารณาเห็นตายแล้วดูคนตายศพไม่รู้กี่ศพดูแล้วดูอีกเวลาคนเผาเนี่ยในป่าช้าก็ไปดูอย่างเงี้ยเวลาจริงๆเวลาภาวนาจริงเมื่อลมเราขาดเรายังเผาลงมาคิดกลัวตายออกมานี่คือมันตัวตนคือทางกายเนี่ยมันยังวางไม่ได้มันจะไม่กระจ่างถ้าตรงนี้มันเปิดตรงนี้ได้มันจะละเอียดเลยทีนี้ตัวหยาบถ้ามันทิ้งกายได้ถ้าพูดถึงถ้ามันจะทิ้งลมนะจับสติรู้อยู่ลมในที่แรกเนี่ยมันได้หลักตรงนี้แหละที่แรกใจมันมีเกิดศรัทธาเลยก็ไปอยู่กับหลวงพ่อเลยมาอยู่บนเขากระเหลี่ยงไม่เคยคิดว่าจะมานี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงด้วยพอมาเห็นท่านค้าเข้าทางลานสางเลยนะจนมาถึงนี่3 โมงหรือ 4 โมงวิ่งทางเก่าเนาะมาเห็นเอาพอหาถึงกระบอกกระเหลี่ยงยายนั้นเอาข้าวห่อข้าวมาให้ฉันนะพี่ดูมาอยู่ยังไงในป่าอย่างนี้นะมาเห็นนี่แหละไม่คิดว่ามันจะอยู่ลำบากอย่างนี้นะจนถึงจะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่กับหลวงพ่อถึงว่าพอพรรษา13พอมันเกิดอย่างนั้นเปลี่ยนใจมันเหมือนอย่างที่เป็นก่อนที่มันจะเป็นเนี่ยว่ามันจะไม่ได้มาอยู่นี่อีกแต่มาคิดแต่ว่าทีนี้ก็มาหาสู่มาเยี่ยมเฉยๆแต่คิดอยากจะมาอยู่มันก็ไม่คิดอยากจะมาอยู่มันใจมันเปลี่ยนนะถึงบอกว่าถ้าภาวนาจะไม่กลัวตายว่างั้นนะมันจะเป็นยังไงก็เป็นถ้าพูดตอนนั่งนะสติจับลมรู้อยู่กับลมอย่างเดียวขาดตายไม่ตายหรอกเวลาจิตมันขาดจากลมทิ้งกายเนี่ยความรู้สึกของจิตมันขาดแล้วมันกายมันระเบิดเลยนะสุติวิหารโลกธาตุว่างไปหมดเลยแต่รู้อย่างเดียวมันอิ่มตัวก็ถอนขึ้นมาเองแล้วมันจะมีกำลังจิตที่มาลงถึงฐานมันจะมีกำลังมารู้ตัวนี้มันจะเด่นขึ้นมาเลยทีนี้มันจะมองอะไรเป็นไตรลักษณ์หมดเป็นของไม่เที่ยงหมดเลยมันได้หลักนะมันเปลี่ยนไปหมดใจเนี่ยมันไม่คิดอยากไปอยู่ข้างโลกแล้วทีนี้จะหาภาวนาอย่างเดียวเป็นอย่างนี้ติดอยู่ตรงนี้8 ปีติดผู้รู้ผู้หลงอยู่8 ปีมันติดอยู่เงี้ยนานจนบอกไปไหนเนี่ยคุยกับครูบามันพูดออกมามันเข้าใจหมดมันเถียงเขาไปหมดเมื่อวานมันรู้หมดนะไม่ยอมใครนะนี่เขาเรียกว่ามานะ9สำคัญตัวเนี่ยมันจะมองพูดอะไรมันจะพูดแบบฟังแต่พอไปถึงองค์ปู่ประสิทธิ์ท่านจะพูดอย่างหนึ่งว่ามันคำมาประมาณว่าเวลาเข้าใจมันเปรียบเทียบทางเดินเนี่ยจากอำเภอเวียงแหงเปียงหลวงนี่ดอยในที่ท่านเจดีย์พระธาตุแสงขาวอยู่ในท่านอยู่บนเจดีย์เนี่ยท่านบอกเราเดินทางจากนี้ไปทำถนนไปถึงอนุสาวรีย์ชัยท่านว่านะพระโสดาบันเนี่ยทำถนนตัดต้นไม้เดินเป็นถนนเส้นทางไปถึงอนุสาวรีย์ชัยเห็นอนุสาวรีย์ชัยแล้วนี่ว่านี่มีจริงเปรียบเหมือนพระโสดาบันเข้าใจว่าพระนิพพานคำสอนพระเจ้ามีแต่ไม่ได้อยู่ว่าถอยกลับมายังมีกิ่งไม้รากไม้ตอไม้อะไรก็ทำทางถนนละเอียดเข้าไปอีกไปเห็นของเก่าเนี่ยมันก็ยึดความสำคัญว่าเห็นเหมือนกันเห็นเข้าใจชัดมีรูปอนุสาวรีย์คนอุ้มระเบิดอะไรเข้าใจแยกโน้นแยกนี่เข้าใจหมดท่านพูดก็กลับมาอีกท่านว่ามันยังไม่ทิ้งหมดท่านมาทางดำเนินก็กลับแล้วก็เดินทางเก่าไล่ไปอีกคนว่าเส้นเก่ากรรมฐานอันเก่าท่านว่าไล่ไปถึงภูมิพระนาคานีมันก็เห็นละเอียดขึ้นอีกแต่มันก็จะซ้ำความว่ารู้หมดเข้าใจหมดท่านว่านะแต่พอพระอรหันต์ท่านว่าเดินไปอีกและเห็นแล้วมันจะเข้าใจทั้งหมดแล้วมันจะวางความลงในท่านว่ามรรคศีลสมาธิปัญญามรรคมันจะวางหมดมันไม่มีงานจะทำท่านว่าถ้าพ่อพูดตรงนี้ล่ะ
ที่ท่านเราไม่เข้าใจตรงนี้ท่านพูดนะแล้วก็เลยกลับมาภาวนาสติรู้อยู่กับกายอย่างเดียวรู้อย่างเดียวนะทำอะไรก็ให้มันรู้ตลอดแต่ไม่รวมหลวงมันเก่าแต่มันก็รู้ทุกอริยบททำมาอยู่กับหลวงพ่อออกพรรษา13ออกพรรษา13ขึ้นมานะพรรษา13ไปจำพรรษาที่บ้านขึ้นมาหาหลวงพ่อมาอยู่นี่มาเดือนพฤศจิกาอย่างนี้แหละน่าจะเดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนเมษาถึงลงไปพรรษา13นะต้องให้มันอยู่ปัจจุบันอย่างเดียวอย่าไปอดีตอนาคตให้มันทันกันอยู่กับลมก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ในวงกายเนี่ยฐานของจิตวางง่ายงั้นเถอะเหมือนอย่างหลวงพ่อว่ารู้นี่อยู่ในกายคืออยู่ในกายคิดอะไรเคลื่อนไหวให้รู้เพราะให้มันมีฐานคือสมถานมีฐานนะฐานของจิตวางงั้นเถอะมันอยู่กับกายได้อยู่ลมก็ได้แล้วแต่ลมก็คือกายนี่เองลมแต่อย่าไปนิ่งไปแช่อยู่กับความสงบเท่านั้นสำคัญอยู่ตรงนี้แต่ถ้าท่านมันไม่สงบเนี่ยเขามีสติปัญญาไปด้วยที่ระเบิดเนี่ยอันนี้เหลือแต่ผู้รู้แล้วระเบิดที่เราคือเหลือแต่ผู้รู้อันเดียวนะก่อนที่เราไปนั่งเนี่ยมันเวลาที่ทิ้งเนี่ยคือมันเป็นท่านั่งแต่ปกติทุกอิริยาบถเราจะมีสติรู้อยู่ตลอดเห็นคนตายก็จะน้อมเข้ามาให้หาเจ้าของที่ข้างนอกคนตายคนแก่คนเจ็บแล้วก็ใจมันจะสลดสังเวชนะเกิดความเบื่อหน่ายแต่เรายังไม่ทิ้งกายนะแต่มันก็ยังสลดสังเวชเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ยมันเหมือนโลกนี้มันมีแต่กองทุกข์เต็มไปหมดในความรู้สึกนะมันสลดสังเวชแต่เวลาเรานั่งภาวนาความรู้ทั้งหลายที่เราพิจารณาแล้วน้อมเข้ามาเนี่ยเห็นข้างนอกเนี่ยน้อมเข้ามาพิจารณาเจ้าของเนี่ยพอเป็นอารมณ์จะขาดตายก็ตายก็เราจิตเราจ่อยอย่างเงี้ยมันขาดทำโลกนี้เต็มไปด้วยคนตายทั้งนั้นแหละว่างั้นนะมันจะมีอะไรรวมนั้นมันก็จะคืนสภาพเดิมของมันประมาณยิ่งหลวงพ่อทองว่าดูมันจะเป็นไงก็เป็นตายก็ตายรวมเป็นของเราเหรอมันก็เข้าออกของมันบางทีมันนอนหลับมันก็เข้าออกของมันแล้วมันไม่ได้กำหนดมันก็ออกของมันอย่างเงี้ยเวลามันจะหยุดก็หยุดของมันอย่างเงี้ยห้องจะเป็นไงก็สติรู้อย่างเงี้ยมันใครมันลมมันละเอียดเราเนี่ยทิ้งเลยมันขาดเองมันความรู้สึกคือมันขาดกายมันระเบิดเลยนะโลกธาตุฉะนั้นมันไว้รูปเหมือนโลกทั้งจักรวาลนี่เป็นอันเดียวกันว่างไปหมดนะไม่กายไม่มีความเจ็บปวดเสียงก็ดับจึงเข้าใจว่าถ้ารูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณดับลงพร้อมกันหมดเลยนะเวลามันเราไม่หมายว่าทุกที่จิตเรามันรู้ว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันจะว่างหมดพอรวมทอดถอนขึ้นมารู้ตัวนี้คล้ายๆมันเหลือเป็นเด่นเป็นหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราจะมองอะไรก็เป็นไตรลักษณ์จะพูดให้ใครฟังก็ไม่เข้าใจไม่ให้คนอื่นฟังเขาไม่เข้าใจก็มันก็ไม่พูดนะก็แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดมันเป็นอย่างนั้นตั้งหลายปีนะมันติดอยู่นี่คือผู้รู้ผู้หลงเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราไม่รู้ตัวเจ้าของเราไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นเราก็เป็นสภาวะเราจะพูดหลักธรรมพวกนี้ก็ว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็เราไม่ได้เรียนชื่อมันมาเนี่ยนี่แต่ภาวนาอย่างเดียวนะเวลาทุกข์ก็ทุกข์จริงๆเนี่ยเวลามันทุกข์ในใจนะเราจะภาวนาเดินจงกรมมันอยากจะวิ่งเอานะเวลามันทุกข์เวลามันฟุ้งซ่านขึ้นมาเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยแต่คนอื่นภาวนายังไงเราก็ไม่รู้เลยมันเป็นอย่างนั้นนี่แหละยึดผู้รู้นะก็มีเรารู้อยู่ในรู้ก็อันนี้มีเราอยู่เนี่ยมันยังไม่แจ้งยังรู้หลงท่านพูดว่ามีต่อมผู้รู้คือโพภพสถานผู้รู้ตัวนี้แหละท่านพูดเราไม่เข้าใจครับว่าผู้รู้คือตัวโพภพสถานแต่ขณะท่านพูดอย่างหลวงตานะท่านเวลาไปฟังทีปิโตนกันที่ท่านพูดว่าห้องนี้มันว่างหมดเนี้ยแต่ที่ไม่ว่างคือเราอยู่ตรงกลางเรายังไม่เข้าใจนะเพราะเราไม่ทิ้งตัวเราออกจากไม่ได้เอาตัวออกมาจากตรงนั้นในห้องนะมันว่างไปหมดแล้วเราก็หมายความว่างเป็นเราด้วยความว่างเป็นเราตัวเราเนี่ยยังไม่ออกจากความรู้สึกยังไม่ทิ้งตัวเราตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยว่างก็เป็นแค่อาการไม่ใช่พระนิพพานเนี่ยที่พูดอยู่ในเสียงดังๆนะแบบนี้แหละเนี่ยตรงนี้แหละว่างขนาดไหนก็ตามถ้าไปหมายเอาความว่างอะไรไม่ได้นะอะไรจะรู้ทันละเอียดรู้ขนาดไหนเข้าใจขนาดไหนก็หมายไม่ได้คือมันเป็นธรรมชาติรู้แต่ก็ยึดเอาไม่ได้ไม่ว่าถึงว่าทำทั้งหลายเป็นอนัตตาคือทำไม่ใช่ตัวตนทำไม่ใช่ของเราทำก็สักแต่ว่าทำมันจะมีสติฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันจะเข้าใจจิตก็เป็นธรรมนะกายก็เป็นธรรมเวทนาก็เป็นธรรมธรรมนี่ก็เป็นธรรมชาติก็ไม่ใช่ของเราด้วยนะสติปัฏฐานสี่นี่ถ้าเข้าใจเนี่ย
เข้าใจทั้งหมดเลยถ้าจิตมันถ้าเป็นอย่างนั้นจะเข้าใจหมด ทำก็สักแต่ว่าทำไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยไม่ยึดอะไรสักอย่าง แต่พอรู้แล้วเรารู้ว่าเป็นไตรลักษณ์รู้เราจะไปยึดความรู้นี่ด้วยนะมองอะไรที่นี่จะไปยึดเป็นของไม่เที่ยงที่มันอยู่กับผู้รู้เนี่ย เราจะมองอะไรมันจะรู้ทีนี้มันจะฝึกธรรมะนี่มันจะออกจากใจมันจะรู้หมดไม่ได้คิดหาตำราเลย แต่ไม่ได้ย้อนมาดู ยังได้เป็นยันสว่างก็ได้คุยธรรมะมันรู้หมด แต่มันไม่ทิ้งตัวเจ้าของ แต่มันไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเจ้าของตัวเจ้า เนี่ยแหละตัวหลงตัวรู้อันนี้มันไม่ดูตัวนี้มันหลงตัวนี้ อาจารย์ผู้รู้ตัวนี้เป็นพระนิพพานนะหมูเขาพูดผู้รู้นี่เป็นตัวอวิชชานะท่านว่าหมูเขาพูดตัวหลวงตาท่านว่าผู้รู้นี่ตัวอวิชชามันจะวิชาอะไรก็มันรู้หมดแล้วอันนี้มองไตรลักษณ์มันก็รู้หมดแล้วจะให้เราไปยังไงเนี่ยมันไปไม่เป็นเนี่ยมันรู้หมดแล้วแต่มันไม่เห็นตัวนี้ประมาณเนี้ยอะไรรู้หมดแต่มันไม่รู้ตัวเองไม่รู้ตัวเจ้าของพอเห็นตัวเองว่าไอ้ตัวนี้มันรู้อะไรก็ตามก็หมายไม่ได้นะมันหดเข้าหัวเนาะพอมันทิ้งตัวนี้ปุ๊บนี่โอ้ยเราโง่เองนะคือความโง่อยู่ผู้รู้ตัวเนี้ยศูนย์รวมความโง่อยู่ผู้รู้ตัวนี้เนี่ยผู้รู้ผู้หลงศูนย์รวมจริงๆพวกไตรลักษณ์พวกนี้มันเป็นธรรมชาติของมันจะเกิดดับเปลี่ยนแปลงของมันไม่ได้ทุกข์กับสุขกับเราเลยตัวนี้เป็นหมายหมดไปให้ความหมายหมดเป็นตัวจากรู้มันก็หลงอาการเนี่ยที่ไปหลงอาการอยู่ตอนนี้แหละมันก็เดี๋ยวอาการนู่นมากับหลงเข้าไปเป็นอีกสงสัยมากับหลงเข้าไปหลงเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยนะมันจะไม่ถามใครเลยมันจะไม่ถามใครเลยครูบาอาจารย์ก็ไม่ถามแต่ก่อนมันยังอยากจะพูดอยากคุยนะมันรู้พวกเนี้ยสำคัญตัวนี่เขาเรียกสำคัญตัวมานะเก้าไม่ถามใครเลยจะเป็นอย่างนั้นบางทีท่านจะให้พูดให้ฟังเขาจะพูดยังไงเราก็เป็นพระผู้น้อยเราก็เคารพธรรมนะต้นบวชก่อนเป็นครูบาอาจารย์เราจะพูดไปพูดยังไงนะบางทีก็ค่อยพูดนะจะพูดเต็มที่ก็ไม่ได้เขาบอกสติหลวงพ่ออย่าออกข้างนอกนะให้อยู่แต่ข้างในอย่างเดียวถ้าพูดสูบลมเขาลูกป่วงไม่ให้มันมีรั่วออกเลยให้มันอยู่งั้นแหละลมนะฮะจิตก็ให้มันอยู่ในกายอย่างเดียวประมาณเนี้ยไม่ให้ออกข้างนอกเลยแล้วจนรู้เฉยๆไปได้เดือนหนึ่งมันเป็นอัตโนมัติตัดทุสลาก็รู้อยู่เนี่ยจ่ออย่างนั้นเพราะหลวงพ่อท่านเคยเข้าใจเรื่องกายมาก่อนไงแต่พอพูดเรื่องสัญญาขันมันผุดขึ้นสติเราไม่ทันเนี่ยสติไม่ทันเวลาสำหรับสัญญาไม่ดีผุดสมมติโยมเห็นคนนี้เคยไม่พอใจกันเห็นหน้าก็ปุ๊บสัญญาจะผุดขึ้นเลยมันจะทำงานเลยนะถ้าสติไม่ทันมันจะปรุงไงมันจะคิดว่ากูนี่มันเป็นอย่างนี้มันจะไปแล้วแต่ถ้าคนจ่อยรู้อย่างเดียวมันปั๊บคือเห็นเราไม่ตามมันจะเกิดดีไม่ดีเนี่ยก็หมายเอาไม่ได้นะสัญญาดีไม่ดีพอใจไม่พอใจมันจะผุดขึ้นมันจะเห็นเพราะว่าพวกนี้ไปซ้อมเห็นพวกนี้มันเพื่อจะไปวางผู้รู้ตัวนี้ต้องอาศัยนามขันธ์เข้าไปเห็นตัวเนี้ยแต่ถ้าไม่เห็นตัวนี้เกิดดับแล้วย้อนเข้ามาเห็นตัวนี้มันจะวางตัวนี้ไม่ได้มันจะมองแต่ข้างนอกคล้ายๆมันจะหดเข้ามาจะมองเห็นจะมาเนี่ยถ้าทำอย่างนั้นได้ทั้งวันทั้งคืนนะยกเว้นแต่หลับนะมันไม่หลับเลยเนี่ยถ้าเราจะลงหนึ่งทุกคนหลับยากคนก็ไม่หลับบางคนก็ไม่หลับหรอกมันนอนน้อยด้วยนะมันนอนน้อยแต่ก่อนมันนอนใหม่ๆฝึกที่แรกตั้งสัจจะว่าถ้าหลังแตะพื้นต้องลุกแล้วที่นอนชั่วโมงเดียวกลางคืนเดินโยกมแล้วลงเดินนิคมอยู่คนเดียวตลอดประมาณนั้นเพราะว่ามันพอฟังหลวงปู่ล่าท่านบอกไว้เลยทั้งนอกข้างในเขาให้พิจารณาลงไตรลักษณ์นะจับหลักมาอย่างนี้เหตุคนตายคนแก่ก็พิจารณาแล้วน้อมหาเรื่องของก็จะเป็นอย่างนั้นดูอย่างเงี้ยแต่เวลาเราจิตเวลามันทุกข์มากๆลมจะขาดเราก็ยังทิ้งไม่ได้นะขณะเราซ้อมพิจารณาทั้งนอกทั้งในน้อมเข้ามาอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นการซ้อมเพื่อฝึกความรู้ความเข้าใจให้จิตเรามายอมรับจิตเรายอมรับว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยกองทุกข์จริงๆเต็มไปด้วยกองคนแก่คนเก็บคนตายจริงๆโลกเต็มไปของที่ไม่เที่ยงจริงๆนะแต่มันก็จะเกิดสะสมความอารมณ์ที่มันทำอารมณ์ที่แบบว่าท่านว่าเกิดความเบื่อหน่ายต่อเนื่องนะอย่าพูดว่าญาณเบื่อหน่ายก็ว่านะมันสะสมจนมันเต็มนะปัญญามันถึงยอมรับว่ามันไม่ใช่ของเรามันจะวางจริงๆมันสะสมนะมันไม่ได้ออกข้างนอกนะ
ถ้าทำได้อย่างนั้นนะทำทั้งวันทั้งคืน แล้วถ้าจะเอาให้ในชาตินี้ก็ได้ ถ้าจะทำอย่างนั้นนะถ้าตั้งใจจะออกตั้งเจตนาจะออกจากวัฏฏะสงสารจริงๆมันได้ยกเว้นแต่จะความเพียรเราแค่ไหนแค่นั้นนะมันอยู่ที่ความเพียรเรา เพราะมันมีครบหมดเนี่ยมีครบหมดธรรมเนี่ยกายเวทนาจิตธรรมมีครบอยู่ของเราเราไม่ได้ไปค้นในตำราด้วยนะมีครบเวลาทุกข์ก็ทุกข์อยู่ทุกข์ของกายเวทนาของกายก็มีเวทนาของจิตก็มีในตำราทั้งเก่าของกายเวทนาจิตธรรมมันอยู่กับเราหมดเลยเวลาสติหรือสมาธิก็จะแจ้งวันนี้ค่ะปกติก็จะอยู่กับลมอยู่แล้วก็ยังสับสนที่เฉยๆแล้วรู้ลมมันจะไม่คำว่าคนที่อยู่กับลมนี่หมายถึงว่าเวลาไปนั่งอยู่กับลมนะแต่เวลาเราเวลาคนเป็นอัตโนมัตินี่ไม่ได้อยู่กับลมด้วยนะมันไม่ได้อยู่กับลมคำว่าอยู่กับลมนี่คือคนฝึกที่แรกอยู่กับลมแล้วมันติดความสงบมันไปไหนไม่รอดอยู่ทุกวันนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่ายังจะไปเสียงอีกเหรอพอมันเข้าใจทิ้งลมทิ้งกายใจมันเปลี่ยนแล้วมันจะไม่ได้อยู่กับลมมันจะมีสติรู้อย่างเดียวทีนี้นี่มันไม่มีสัมปยุตด้วยปัญญามันนิ่งเอาสงบอย่างเดียวเนี่ยท่านมีสัมปยุตไม่ได้นะมันไม่ได้มันติดกายอยู่แค่นั้นแหละมันไปห่วงความสงบมันไปไหนไม่รอดหรอกจะไปตัดกิเลสได้คือตัดด้วยปัญญานะต้องมีปัญญาผมต้องมีปัญญาถ้าจะเอาความสงบรอดหรอกติดอยู่ตรงนั้นแล้วมันไปไหนไม่รอดหรอกนะมันยินดีพอใจเฉพาะตรงความสงบอย่างเดียวแล้วมันจะเข้าลมก็ไปหาที่หลบแค่นั้นนะทีนี้มันไม่ได้อยู่กับลมนะมันก็ปกติไปเลยที่หลวงพ่อบอกว่าเวลาตอนที่นั่งรถไปก็ขอภาวนาเขามีสติรู้ดูมันทำงานของมันแล้วนี่เนี่ยเขาเป็นจ่อดูอยู่ตลอดเป็นมหาสติแล้วที่พูดเนี่ยคือเป็นมหาสติแล้วนะมันไม่ใช่ได้ความสงบอย่างเราแค่นี้แล้วจิตไม่ออกข้างนอกแล้วมีสติรู้อยู่ตลอดอะไรผุดขึ้นมามันจะเห็นหมดคล้ายๆเป็นวงกลมเนี่ยมีอะไรผุดขึ้นมาจะมองเห็นหมดเห็นเกิดดับอย่างนี้หมดประมาณนั้นแล้วรู้นี่มันจะรู้หมดนะมันเกิดดับแล้วรู้ดิถ้ามันเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงทำไมรู้ตัวนี้ยังทุกข์ถ้ามันรู้อยู่ก็มันอยู่ในวงเนี้ยก็ผู้รู้ตัวนี้ไปหมายอาการพวกนั้นว่าเป็นนั่นเป็นนี่ที่ท่านพูดนี่ไม่ใช่ความสงบสมถะให้เหลือแต่มานะเก้าเนี่ยที่พูดเนี่ยนี่คือมันจ่อเนี่ยเหลือแต่ผู้รู้อันเดียวมันไม่ใช่จะไปเอาความสงบตอนที่อยู่กับลมพูดถึงมันปีแรกปี5 พรรษา5ที่เป็นวิวัฒโสนะคือตอนนั้นเริ่มต้นแต่ตอนนั้นมันคือจับหลักกายมันทิ้งลมทิ้งกายตอนนั้นเข้าใจไหมไม่ใช่จะเอาโลกสงบอยู่นี่กูถ้าจะไปเอาสงบอย่างเดียวเลยมันไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็ได้แต่ความสงบอันนี้ท่านสัมปยุตด้วยปัญญาที่ระเบิดเนี่ยคือเหลือแต่ผู้รู้อันเดียวแล้วตอนนี้มันเหลือแต่อวิชชาอันเดียวเข้าใจไหมเนี่ยคือมันไปไม่เป็นมันมองเห็นมันไปไม่เป็นถ้าจะเอาสงบอยู่งั้นก็สงบอยู่นั่นจะไปไหนมันคนละอย่างกันพอมันเป็นอย่างนั้นจะมานั่งให้มันรวมเหลือแต่อย่างนั้นก็ไม่ลงอีกมานั่งขัดเพชรมันก็เห็นความเจ็บปวดเห็นอะไรมันก็รู้ไปหมดนะมันก็มองมันเป็นไตรลักษณ์หมดกระดูกหนังขาหยิกอย่างนี้ไม่เจ็บเวลามันนั่งนานๆน่ะเวลาออกกันก็ดึงขาออกนะแต่มันก็ไม่ลงรวมลงไปเหมือนเก่ามันจะเห็นเวลามันขึ้นมันลงก็เป็นอยู่งั้นเนี่ยแต่มันก็มันทำไมมันไม่หายไงสงสัยประมาณนี้นี่คือตอนนั่งนะแต่เวลาไม่นั่งเราก็มีสติรู้ตลอดรู้ตัวตลอดคิดอะไรก็รู้ตลอดมันเป็นเรื่องของเราตลอดไม่ได้เรื่องของคนอื่นคิดดีไม่ดีพอใจไม่พอใจเรารู้ตลอดไม่ได้เรื่องของคนอื่นเลยปัญหามันอยู่ที่เราหมดไม่ได้อยู่คนอื่นถึงจะไม่พอใจเขาตามไม่พอใจคนอื่นมันจะเกิดที่เราหมดไม่ได้เกิดที่เขาถ้าเราไม่เข้าใจเจ้าของไงมันอยู่แต่ข้างในมันไม่ออกนอกแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยมันก็ถ้าอย่างหลวงพ่อก็คือรู้เฉยๆนั่นแหละแต่อันนี้ก็คือดูมันอย่างเดียวมันอะไรก็ดูอย่างเดียวเนี่ยมันทำได้แกมีหน้าที่ดูเขาทำงานเนี่ยดูเขาทำงานก็คือรู้เฉยๆนั่นแหละเนี่ยมันคนละขั้นตอนไม่ใช่จะไปเอานั่งให้สงบกูจะเอาสงบ40-50 ปีกูจะเอาสงบมันไม่ใช่เราไม่ได้ตั้งใจหายใจคือเราดูเราเห็นว่ามันหายใจเห็นว่าลมมันเข้าเห็นว่าลมมันออกก็เห็นมันก็ทุกวันก็เห็นกับเรื่องของมันก็เป็นของมัน
มันแล้วมันผสมกับมันสัมปยุทธ์ด้วยปัญญาไม่เห็นความเกิดดับมันไม่ใช่ตัวตนไหมล่ะหรือจะเน้นจะให้มันสงบอย่างเดียวเวลานั่งมันคนละอัน อันนี้ที่นี่เวลานั่งทุกวันสงบไม่สงบก็ไม่ได้สนใจสงบก็สงบ แต่ท่านก็บอกแล้วเวลาไม่ได้นั่งท่านก็ไม่ได้ไปเอาลมอะไรท่านก็จออยู่ผู้รู้อันเดียวไม่ใช่ไปจะไปเอาจออยู่ที่ลมนั่นมาอยู่กับผู้รู้นี่เนี่ยมันคิดปรุงไปไหนก็รู้ทันดูมันทำงานอยู่มันคนละอันคนละอย่างสมถะกับเนี่ยวิปัสสนาเหลือแต่รู้อันเดียวเหลือแต่อวิชชาถ้าจะพูดไปคือเหลือแต่อวิชชาแล้วที่เป็นนั่นที่ระเบิดที่ว่านั่นมันคนละยึดเรื่องนะสมถะอันนึงอันนี้มันเราจะไปอยู่รู้อย่างเดียว เวลาเราเข้าเวลาเราไม่มีอะไรคุยมันจะไปอยู่กับรู้อยู่อย่างเดียวเนี่ยแต่เวลาพูดธรรมะมันจะออกมองมาเห็นแต่รักหมดรู้ตัวนี้มันจะรู้ว่าว่างรู้ไม่มีเราไม่มีเขามันจะรู้ว่างมันจะไปยึดความรู้ความว่างอยู่เนี่ยมองอะไรมันก็ว่างไปหมดในโลกมันก็เต็มไปมันไม่รู้ตัวเองมันไม่รู้ว่าตัวเองหลงก็ไม่รู้นะมันไม่รู้ว่าตัวเองหลงนี่คือหลงผู้รู้เนี่ยหลงว่ารู้ยึดรู้ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เนี่ยมันเนี่ยเป็นอย่างนั้นมันยังรู้ไม่แจ้งมันรู้มืดแบบเนี้ยมันยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จงานประมาณในคล้ายๆมันตัวนี้ไม่อิสระแต่ท่านก็เข้าใจว่าท่านเสร็จแล้วจนติดอยู่ตรงนี้8 ปีตอนนั้นนะถึงบอกว่าเอ้าถ้ามันทิ้งมันดับหมดแล้วมันเรารู้หมดแล้วแต่รักอีกแล้วจะให้เราไปรู้อะไรอีกมันอย่างว่าอย่างนี้ตัวนี้เราจะให้ไปรู้อะไรอีกก็คือไม่รู้ตัวเองนั่นแหละคือไม่ได้ย้อนมาดูตัวรู้อันนี้รู้แต่ภายนอกรู้หมดแล้วแต่ตัวรู้อันนี้ยังไม่ได้ย้อนมาดูมันยังยึดรู้อันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นกูอยู่เขาเลยผู้รู้ผู้หลงนี่แหละคือยึดผู้รู้ผู้หลงเนี่ยไปไหนไม่รอดเนื้อผู้รู้ไม่มีประมาณขึ้นทิ้งรู้ตัวเนี้ยมันจะรู้อะไรก็หมายเอาไม่ได้รู้สุขรู้ทุกข์เฉยรู้บ้างรู้อะไรก็หมายเอาไม่ได้ก็เป็นธรรมอันหนึ่งสภาวะแต่ละอย่างรู้เฉยรู้บ้างรู้อะไรมันก็เป็นของมันแต่ไม่ใช่เราทั้งนั้นเวลามันเข้าใจเนี่ยมันจะมองเห็นภาพรวมหมดมันวางรู้มันวางรู้อันนี้แล้วมันถึงจะเป็นอิสระแต่ก่อนฟังไม่รู้เรื่องท่านพูดว่ามันว่างไปหมดแต่ที่ไม่ว่างเจ้าของยืนอยู่กลางห้องนั้นว่ามีกันหนึ่งท่านพูดเนี่ยเราไม่เข้าใจต้องถอยตัวของเจ้าของมันถึงจะว่างหมดจริงๆไม่มีเราจริงๆอันนี้เรามันอยู่ในกลางห้องมองอะไรมันว่างเป็นแต่รักไม่มีเราหมดแล้วเนี่ยแต่ไม่เห็นตัวเราอาการอย่างนี้มีสมาธิตลอดเวลาที่จะไปเห็นตรงนี้มันเป็นอัตโนมัติรู้อยู่ในห้องว่างตัวเราเนี่ยมันเป็นของมันแล้วเป็นของมันอยู่แล้วไม่ได้กำหนดอะไรมากมันเป็นของมันเป็นของมันอยู่แล้วมันไม่ได้กำหนดมากมันเป็นของมันอยู่แล้วมันเป็นถ้ามันติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วเหมือนเพิ่งบอกว่าพอมันเป็นปีนั้นแล้วเหมือนเจ้าของเนื้อโลกมันอยู่คนเดียวเลยมันรู้อย่างเงี้ยจะพูดกับหลวงพ่อจะพูดยังไงมันผมเหมือนรู้อยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วจะไปยังไงเนี่ยแต่ก่อนผมพูดไม่เป็นไปไม่เป็นนะเทียบไม่รู้ว่าเนี่ยมันอยู่สมาธิอันนี้มันสมาธิจะสงบขนาดไหนลงมากขนาดไหนก็แค่ได้ความสงบไม่ได้ฆ่ากิเลสเวลามันรวมคือมันได้กำลังพอถอนขึ้นมามีกำลังหินทับหญ้าสมาธิเนี่ยพูดไม่เข้าใจเหรอพอถอนขึ้นมามันมีกำลังทับหญ้าสมาธิอันนี้มันไม่ใช่สมาธิที่ท่านพูดเนี่ยมันเลยสมาธิไปแล้วมันระเบิดเนี่ยมันเหลือแต่ผู้รู้เหลือแต่ผู้หลงอันเดียวนี่มันเหลือแต่อวิชชามันเข้าใจไม่คนละเรื่องก็บอกแล้วเนี่ยฟังไม่เข้าใจอีกเหรอเข้าใจแล้วจะไปเอาความสงบอะไรอีกสมาธิอะไรอีกก็ไปติดสมาธิอีกที่จะเอาสมาธิไม่ได้เอาสมาธิไม่ได้เอาความสงบแล้วถ้าเอาแต่สมาธิไม่เป็นอย่างนี้ให้ก็ตายคานั่นแหละจะไปไหนได้ขนาดเหลือแต่อวิชชาอย่างเดียวก็ติดอยู่8 ปีอ่ะคิดดูหลงผู้รู้ผู้หลงเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยตายคาตรงนี้ก็ไม่ใช่น้อยพระเนี่ยมันหลงอยู่กับผู้รู้อันนี้มาบอกตัวเองเสร็จแล้วภาวนามาส่วนมากถ้าไม่มีใครแนะนำนะมันจะตันอยู่ตรงนี้หรือโยมก็ตามมันจะไปไม่เป็นถ้ามีคนแนะนำนะถ้าไม่มีคนสะกิดไปไม่เป็นเนี่ยมีละเอียดกับหลงละเอียดเห็นไหมเมื่อความยังมีความหลงอยู่เมื่อไหร่มันก็หลงอยู่ทันนั้นตามนั้นมันถึงเข้าใจว่า
สุภาษิตสามอย่างสัพเพสังขารานิจจาติสัพเพสังขาราทุกขาติสัพเพธรรมานัตตาติเข้าใจหมดทั้งสามอย่างสังขารก็ไม่เที่ยงสังขารทุกข์ธรรมก็ไม่ใช่เราสังขารสัพเพธรรมานัตธรรมก็ไม่ใช่เราจะเข้าใจหมดสามอย่างสุภาษิตนี่เวลามันจะเข้าใจ ไม่ใช่เป็นมุ่งเน้นเอาแต่ความสงบอยู่นั่นตายคาแค่อยู่นั่นมันจะไปไหนได้ถ้ามันสงบก็ให้มันสงบรวมลงไปถ้ามันถอนขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ปัจจุบันเดินไปไหนให้รู้อะไรผุดขึ้นมาให้เห็นความคิดก็ให้เห็นเวลาเราถอนขึ้นมาเอาแต่ลมอยู่นั่นไปไหนอย่าลมอยู่นั่นเวลาถอนขึ้นมามีสติรู้ให้มันทันตอนนี้เป็นวิปัสสนาถ้าถอนขึ้นมามาอยู่ปัจจุบันเพราะว่าถ้าคนจิตลงทั้งฐานรวมเนี่ยมันจะมีกำลังจิตมันจะเป็นมีกำลังมีสมาธิมากไปห่วงแต่ความสงบอยู่นั่นมันจะไปไหนได้นะที่เป็นครั้งเดียวแค่นั้นนะแล้วมันเข้าใจเลยเป็นที่วัดสัวครั้งเดียวแล้วมันไม่รวมลงถึงนั้นอีกเลยนะมันเข้าใจทั้งสมาธิแล้วทั้งเข้าใจทั้งปัญญาแล้วมันไม่ได้รวมอย่างนั้นอีกมันก็มีสติรู้ตลอดทีนี้ก็มาดูความคิดนี่แหละไม่ใช่ไปดูลมเป็นอย่างนี้แล้วมาดูความคิดรู้เฉยๆจะรู้ตัวตลอดทีนี้รู้ตัวตลอดเวลาพอใจไม่พอใจมันจะทันไม่ทันเวลาทุกข์มันก็จะรู้อยู่เนี้ยจะมาแก้กันให้พูดเสียงดังขึ้นอีกแล้วแต่ไม่เคยลงเหมือนเก่านะลงครั้งเดียวแค่นั้นเนี่ยและเข้าใจเรื่องสมาธิลงลึกขนาดนั้นก็สุดแค่นั้นไม่มีกว่านั้นอีกมันไม่เลยนั่นเราก็ตายสมาธิหัวโตก็บอกแล้วไอ้มิจฉาสมาธิเนี่ยยิ่งนั่งนานยิ่งโง่ก็บอกแล้วจะไปเอาอะไรกับความโง่นั่นน่ะมันติดความโง่อยู่นั่นไม่อยากฉลาดสักทีให้กิเลสสับเทกอยู่นั่นทุกอิริยาบถภาวนาทุกอิริยาบถยกเว้นแต่ละทันทำไงให้จิตให้เป็นหนึ่งได้ว่างั้นเถอะอยู่ในกายเนี่ยให้มันรู้ทันความคิดนี่แหละไม่ใช่รู้ดูอย่างลมให้มันทันความคิดไปไหนรู้ทันมันเนี่ยไม่ไปกับมันเนี่ยมันใช้งานไม่ได้เนี่ยแหละรู้ไปเนี่ยเห็นทำมันทันอารมณ์ทันความคิดตลอดอย่างนี้ไม่ใช่ไปจะทันลมเข้าออกอยู่นี่คนละเรื่องนะมันขั้นสมาธิลมไม่ได้ว่าลมเข้าลมออกนะไม่รู้เข้ารู้ออกลมละเอียดลมอะไรก็รู้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอารู้ทันลมนะให้มันทำหมายถึงว่าจะไปยึดลมนะให้จิตนี่แล้วขายฐานอาศัยลมเฉยๆแล้วเวลาลมจะขาดจิตเราเลยมันจะกลัวตายมันจะคิดไงตอนที่แรกเนี่ยเราไม่รู้อันนี้คือสละตายเบื้องต้นนะก่อนที่มันยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเราจะกลัวตายมากพอมันทิ้งลมแล้วมันเข้าใจมันไม่ตายนะคือเป็นครั้งแรกนะแล้วมันจะเข้าใจคำว่าสติสมาธิปัญญากลมเกลียวขนาดจิตเดียวทิ้งเลยระหว่างที่เราสะสมพิจารณาทั้งนอกทั้งในพิจารณากายพิจารณาทั้งนอกทั้งในความรู้ทั้งหลายเนี่ยคำว่าปัญญาสมความรู้ตัวเนี้ยเพื่อไปตรงที่ลมจะขาดเห็นไหมเวลานั้นสติสมาธิเรามันให้มันทันกันตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรก็เป็นครั้งแรกนี่ถ้าเราอย่างนี้มันเอาธรรมชาติให้สงบอย่างเดียวมันไม่ทันอันไหนจะขาดไม่ขาดก็ไม่รู้อยู่ให้สงบนั่นนะที่มันไม่ไปไหนคนละเรื่องอันนี้เขามีปัญญาไปด้วยทำประยุกต์ไปด้วยปัญญานะแต่ละตายใส่เนี่ยเอาตายลมขาดก็ขาดตายก็ตายเนี่ยอันนั้นมันไม่อย่างนี้มันไม่มีปัญญานั่งสงบเฉยๆแบบนั้นจะแก้อยู่อะค่ะมันจะอยู่กับลมตลอดมันไม่ได้จะนั่งหลับตาอยู่เฉยๆมันก็จะไปอยู่กับลมก็พยายามมันก็ไม่เห็นความคิดเหมือนเดิมมันก็ไม่ทันความคิดพยายามอยู่มันเคยเนี่ยมันติดมา40 ปีเนี่ยมันก็เนี่ยมันเคยชินแล้วมันไม่อยากจะออกจากตรงนี้เนี่ยนั่นแหละมันก็เป็นสมถะอยู่นั่นเห็นก็เห็นไปจะเป็นไรเนาะเวลาไม่เห็นก็ไม่เห็นเวลาเห็นก็เห็นเนาะไม่ได้ไปพูดไม่แต่งเดี๋ยวมันก็มากลับมาหาเราแล้วนั้นคุยกับเพื่อนไปเลยคุยกันอยู่เนี่ยเงียบไปเดี๋ยวฉันกลับมาอยู่กับลมมันมีตัวรู้อยู่กลับมาที่ลมมันเป็นอย่างนั้นนะมันก็ต้องดึงไปดึงกันมาแล้วเวลามีอะไรมากระทบแล้วมันกลับไปอยู่กับลมไหมนะนั่นแหละมันสมถะล้วนๆอันนี้มันสมถะล้วนๆเลยสมาธิหัวโตโง่จนตายนั่นแหละโง่จนตายเวลาถ้าเรามีสติรู้เนี่ยเวลาอะไรมากระทบเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันกระเพื่อมเลยนะสมาธิหัวโตหินทับหญ้าถ้าเรามีสติรู้ตลอดกระเพื่อมทั้งยิ่งนั่งนานยิ่งโง่ก็บอกแล้ว
มันจะเห็นนะเห็นอาการของเจ้าของแล้วก็เพื่อมมันจะเพื่อมคล้ายๆว่าไอ้น้ำนิ่งๆเขาทิ้งก้อนหินลงกระเพื่อมเลยนะเวลาเรามีสติรู้เนี่ยพอใจไม่พอใจกระทบเนี่ยกระเพื่อมนะมันจะเห็นนะเห็นอาการของเจ้าของเรื่อยๆทำให้สุขให้ทุกข์มันจะเห็นดูเรียนรู้ตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะ ถ้าสมถะมันไม่เห็นที่มันไปเป็นกับเขาทันทีถ้าเป็นสมถะมันไม่รู้ตัวว่าโกรธอีกต่างหาก เห็นแล้ว เห็นกับเพื่อนกูก็มาอยู่กับหลวงพ่อพุทโธอยู่นี่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละตายอยู่ตรงนั้นแหละมันไปไม่ได้หรอกพูดมาพอเข้าใจไหมเข้าใจค่ะเข้าใจแต่จะแก้ไขก็ไม่มีอะไรก็เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยก็ภาวนาก็มีแค่นั้นมีอะไรภาวนาของใครของเราก็ภาวนาจะว่าไงต่อให้ระหว่างที่สมถะที่เราทำแล้วก็คือให้อยู่กับสติตามรู้ให้สักแต่ว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่มากระทบถ้าคนมีสติต่อเนื่องมีสมาธิเป็นสมาธิต่อเนื่องมันก็ตามรู้ตามทันนะถ้ามีสติมันก็ไม่ทันเพราะว่าสมาธินี่นะคำว่าสมาธินี่พวกต้องอาศัยสติกำหนดอยู่คำบริกรรมให้มันต่อเนื่องคำบริกรรมหายไปแล้วไม่ได้ตามคำบริกรรมมันก็จะมีสติรู้ตลอดเพราะหนูฟังจากตรงจุดนี้ก็คือให้อยู่กับตัวรู้แต่ถ้าสติเรามันไม่ก่อนมันไม่ทันเราก็ต้องอาศัยคำบริกรรมหรืออาศัยลมเฉยๆไม่ใช่เราจะไปยึดลมไปยึดเลือดเอาคำบริกรรมเป็นเราเป็นเขาอย่างนั้นคือสมถะตรงนี้คือเป็นฐานให้มีกำลังว่าสติมันเด่นขึ้นถ้าคำบริกรรมหายไปหรือลมมันหายไปเราก็มีสติรู้ถ้าสติขาดมันไม่ทันกำลังไม่มีคือมันต้องอาศัยสมาธิผสมไปตอนนี้หนูนี่จริตจานเป็นอย่างนั้นใช้แก้ไขก็คือสมาธิเพื่อให้สติเราชัดเจนแต่ถ้ามันได้สติมันได้ต่อเนื่องแล้วทีนี้มันเป็นอัตโนมัติเราไม่ต้องกำหนดไม่กำหนดมันเป็นสมาธิอยู่แล้วถ้าองค์ก็คือเรายังไม่ต่อต้องให้มันเป็นต่อเนื่องเป็นอัตโนมัติเวลาตื่นปั๊บมันจะรู้ตัวขึ้นมาทันทีเลยเพราะตื่นเช้ามาจะรู้ตัวอยู่ตลอดทำอะไรก็รู้ปั๊บมันทำงานมันจะเคลื่อนไปไหนมันก็จะเห็นนะคิดไปเรื่องโน้นมันจะเห็นเลยถ้าเราต่อเนื่องนั่นแหละมันเห็นชัดเร็วกว่าเมื่อก่อนจะติดสงบสบาย40-50 ปีมันก็อยากจะไปอยู่อย่างนี้อย่างเดียวนะแต่มันสบายทำให้สงบมันสบายสงบแล้วถ้าเอาสมาธินะพูดถึงคนมันติดก็ดีแล้วเรามีเพื่อนแล้วเดี๋ยวจะผูกแขนให้เป็นเพื่อนกัน2 คนจะเอาความสงบมาเป็นพระนิพพานอยู่นั่นน่ะนะมันก็ไปไหนไม่ได้หรอกก็หล่อหลอมมากนะถ้าจะพูดถ้าพูดถึงจะเอาความสงบพระนิพพานเวลามันวางมันว่างหมดมันจิตที่ไปหมายความว่างเข้าใจว่าพระนิพพานตรงนี้แหละละเอียดตรงเนี้ยเวลามันรวมทิ้งว่างไปมองอะไรก็มีตัวตนมองอะไรเนี่ยมันจะไม่หมายเอานี่แหละว่าจะความถึงที่สุดความจริงมันไม่ใช่นี่แหละมันไม่ใช่ความสงบสมถะอย่างนั้นมันก็เป็นสมถะจนถึงวันตายนั่นแหละมันติดอยู่ตรงนี้มันไปไม่ได้หรอกสมถะคือเป็นขนาดว่าจะเดินไปวิหารกี่ก้าวเลยก็ต้องนับตลอดเลยก็จะไปนับกันทำไมล่ะมันติดกันเพราะมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดมันก็แก้ได้นะไม่ใช่หรอกในเวลาเนี้ยตลอดแล้วมันเวลากี่ครั้งเวลาอะไรกระทบกันมันทันกันไหมล่ะเดี๋ยวเจอเพื่อนก็ลืมแล้วมันไม่ได้เรื่องหรอกทั้งจนตายก็ไม่เป็นอะไรก็บอกแล้วมันมาเป็นนี่มา40-50 ปีแล้วกิเลสตัวไหนมันบางให้บ้างเนาะแล้วพวกติดความสงบจะชอบไม่อยากยุ่งกับใครพวกที่ติดความสงบนี่จะไม่ชอบยุ่งกับใครถ้าคนมีทั้งวิปัสสนาเนี่ยมันต้องรับได้หมดทั้งฝ่ายดีไม่ฝ่ายนี้ไม่ดีต้องรับได้หมดนะเวลาพูดสิ่งไม่ดีกับเราก็ต้องรับได้สิ่งไม่ดีแล้วสิ่งดีก็รับได้สิ่งไม่ดีก็รับได้ต้องพูดต้องรับได้ถ้าติดความสงบมันจะรับไม่ได้
ถ้าถ้าถ้ามีปัญญาเนี่ยที่มันจะมองออกทั้งฝ่ายดีไม่ดี อย่างสุขกับทุกข์เนี่ยจะพูดถึงก็คือตัวเดียวกัน แต่มันคนละด้านด้านคนละด้านอาการคนละอย่างนี่คือเราไปยึดสุขเป็นตัวเป็นตนเมื่อมันยึดสุขแต่มันไม่เที่ยงมันก็ทุกข์เลยมันของคู่กันเนี่ยจริงๆแล้วตัวเดียวกัน แต่มันหน้าสองหน้าเหลี่ยมเสียสองเหลี่ยมเฉยถ้าไม่ยึดสุขมันก็ไม่มีทุกข์อะสุขก็ไม่เที่ยงจะสุขอะไรก็ตามมันก็ไม่เที่ยงมันก็เข้าใจว่าสุขกับทุกข์คืออันเดียวกันคือทุกข์นี่คือมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงจากสุขจริงๆมันคืออันเดียวกันแต่พูดเป็นคู่เลยเป็นธรรมคู่ไงแต่ถ้าจริงๆแล้วตัวเดียวกันแต่มันหน้าสองหน้าเหลี่ยมเสียสองเหลี่ยมเฉยถ้าไม่ยึดสุขมันก็ไม่มีทุกข์อะสุขก็ไม่เที่ยงจะสุขอะไรก็ตามมันก็ไม่เที่ยงมันก็เข้าใจว่าสุขกับทุกข์คืออันเดียวกันแต่พูดเป็นคู่เลยเป็นธรรมคู่ไงแต่ถ้าจะออกจากนี้ก็ต้องออกจากไม่เอาทั้งสุขทั้งทุกข์เลยต้องเข้าใจหมดอยู่ตรงกลางรู้เฉยๆไม่สุขก็ไม่กูก็ไม่เอาทุกข์กูไม่เอากูอยู่ตรงกลางผมรู้เฉยๆนั่นแหละมันถึงจะหมดตัวตนเข้าไปสุขกับมีกูสุขเข้าไปทุกข์กับกูทุกข์ถ้าอยู่เฉยๆอยู่ตรงกลางก็ไม่มีกูจนกูจะหมดไปต่อไปแล้วมันถ้ามันเข้าใจนะคนภาวนาถ้าเข้าใจถ้าเป็นเองแล้วสภาวะต่างๆนี้มันอ่านหาแล้วมันก็ไม่อยากจะถามใครด้วยนะเพราะมันเข้าใจจริงๆมันทะลุปูพงฟังครูบาอาจารย์แต่ลงท่านพูดมาแนวไหนถ้ามันเราดูเรื่อยๆเหมือนทุกวันนี้มันจะแตกแต่ละองค์มันจะมองจะมากี่สายเหมือนท่านบอกกรรมฐาน40 ห้องจะมาแบบไหนก็ตามพอสุดท้ายก็ต้องมาเห็นตัวนี้2 ตัวนี่แหละจะมาไหนเพื่อกรรมฐานมันเป็นอารมณ์สมาธิกำหนดให้จิตมันนิ่งเป็นฐานเนี่ยเมื่อจิตมันนิ่งมีฐานมันก็จะเกิดปัญญามีความเห็นความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงของกายของรูปของนามประมาณนี้แล้วจะจับอย่างไหนมาก็แล้วแต่จริตของใครของเราแต่สำคัญคือไปเห็นไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงมันต้องเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าพระไตรลักษณ์เป็นตัวเป็นยาตัดให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นเราเป็นเขาถ้าพระไตรลักษณ์เราไม่ได้ไปคิดให้มันเป็นพระไตรลักษณ์มันเป็นอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถึงบอกธรรมมันมีอยู่แล้วธรรมพระเจ้ามันมีอยู่แล้วมีก่อนพระเจ้ามาตรัสรู้อีกมันเป็นอย่างนี้แล้วแต่เราไม่ยอมรับนะเป็นของมันแล้วมันจะเข้าใจเองของเจ้าของไงมันถึงบอกถ้าเข้าใจเจ้าของมันจะเข้าใจคนอื่นเหมือนกันหมดมันเหมือนกันหมดแล้วเข้าใจเรื่องรูปเจ้าของเรื่องนามเจ้าของก็จะเข้าใจเรื่องรูปนามเหมือนกันก็เหมือนมีเหมือนกันเขามีไตรลักษณ์เหมือนกันมันไม่ต่างกันหรอกแล้วมันจะไปสงสัยคนอื่นไงถ้ามันไม่สงสัยเจ้าของต้องพิจารณาให้เห็นของเจ้าของแล้วมันเข้าใจของเจ้าของเนี่ยมันชัดแค่นั้นแหละมันอัศจรรย์ถ้าพูดถึงธรรมเลยยาวอัศจรรย์เป็นสิ่งที่เป็นครั้งแรกอัศจรรย์มากเลยพูดเรื่องที่มันเกิดตั้งแต่พรรษา5มันพูดเหมือนเรื่องเกิดเมื่อคืนมันไม่ได้หายไปไหนนะสภาวะพวกนี้ไม่ได้หายไปไหนมันอัศจรรย์เป็นครั้งแรกนะมันอัศจรรย์มากเลยเวลาหลวงพ่อทองเทศชอบขึ้นเลยพูดเรื่องอนาปาเรื่องลมเรื่องถ้าเทศท่านเสียงเบาขึ้นแรงขึ้นเทศทุกวันพระนี่ก็ยังโกรธอยู่เหมือนเดิมยังเสียงดังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้ไม่รู้มันติดเลยมีอะไรที่แบบตายช่างมันเลยแต่ต้องถูกกันมาก็ลองสละตายดูก็ได้เอานั่ง5 ชั่วโมงไม่ขยับเขยื่อนไม่เปลี่ยนท่าเลยเนี่ยเอาตายกูตายเป็นนี่ไม่ตายให้มึงรู้ให้แล้วถ้าเวลานั่งถ้ามันรู้เฉยๆได้ไหมว่าเรากายมันเจ็บเวลามันลมจะขาดมันจะรู้ว่าเรียนไม่ได้นั่ง
อ๋อก็อ๋ออ๋อก็แล้วแต่นะถ้ารู้เท่าทันมันก็ไม่ต้องลงเป็นโซตายอย่างนั้นก็ได้ บางคนมันไม่เหมือนกันนะคนบางคนบางทีมันไม่เหมือนกันนะบางคนก็เป็นแบบนี้ แล้วแต่ทีนี้มันความเข้าใจแล้วมันมาประจบกันเนี่ยทางดำเนิน เหมือนบางคนมาจากกรุงเทพบางคนมาจากอุบลมาจากอุดรเงี้ยมาจุดหมายตรงเนี้ยคือสำคัญอย่างเราจะให้ไปเห็นจุดหมายเดียวกันที่เดียวกันเนี่ยแล้วดูจริตนิสัยเจ้าของเลยภาวนาอย่างไงมันสงบแล้วมีปัญญาว่าไงถ้าจับถึงเนี่ยบางคนมันก็ไม่รู้ว่าไม่ทิ้งลมทิ้งกายก็มีบางคนก็รู้อยู่อย่างหลวงพ่อพูดก็มีแล้วแต่คนบางคนไม่ทิ้งกายไม่ทิ้งรวมลงอย่างนั้นก็มีบางคนไม่ลงบางคนจิตไม่ลงถึงฐานก็มีนะบางคนก็มีแล้วตอนที่มาว่าผู้หลงผู้รู้อยู่แบบนี้ไม่ได้ทำอะไรตามเลยก็มานั่งบางทีก็มานั่งแล้วดูเวทนากายเวทนาจิตมันก็เห็นเด่นรู้อยู่งั้นน่ะแต่มันก็เห็นอยู่งั้นน่ะแต่มันไม่รวมไม่ทิ้งแต่มันไม่ทิ้งรู้ตัวเนี้ยมันก็เห็นเป็นไตรลักษณ์เห็นอะไรมันก็เห็นหมดก็ประคองรักษาผู้รู้อันนี้ไว้นั่นแหละรู้ผู้หลง ถ้าว่ามันจะไม่รู้มันก็รักษาตัวของมันในตัวที่ว่ามันรู้มันต้องภาวนาต้องบำเพ็ญต้องดูอยู่ตลอดมันไม่อิสระนะคล้ายว่าเราทำไมมันไม่อิสระสักทีประมาณเนี้ยมันทำงานอยู่ตลอดมันต้องดูถ้ามันจะดูอย่างเงี้ยต้องรักษาผู้รู้อยู่ตลอดมันรักษาตัวของมันดีมากตัวเนี้ยถ้ามีคนว่าไม่ใช่ไม่รู้มันจะเถียงไงนะมันรู้หมดมันรู้หมดแต่มันไม่รู้ตัวเองมันหลงรู้เขาเรียกผู้รู้ผู้หลงว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่ายังผมแต่ตัวเจ้าของก็ไม่รู้ด้วยนะถ้ามันเป็นอย่างนี้เราระหว่างที่มันเปลี่ยนตัวเจ้าของมันมีความสำคัญตัวใครบอกก็ไม่ฟังมันจะเข้าใจหมดเถียงจนคอยเป็นเอ็นเลยคุยธรรมะยันสว่างก็ได้สำคัญตัวมานะเก้าเนี่ยอันไหนกูรู้หมดแล้ว